สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้นนะครับ EP 4เรื่องการบันทึกรายการบัญชีและการทำงบทดลองก่อนปรับปรุงเนาะก็จาก EP 2กับ3เนี่ยพี่ก็ได้พูดถึงในเรื่องของหมวดบัญชีเนาะใช่ไหมครับแล้วก็เอาต์พุตเรื่องของงบการเงินไปแล้วทีเนี้ยส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดกันต่อว่าแล้วที่พี่เคยพูดไปตอน EP 1นะครับว่าวงจรบัญชีเนาะหรือว่ากระบวนการทางบัญชีอะการที่เราจะได้งบการเงินมาเนี่ย เราต้องมีขั้นตอนตามวงจรการบัญชียังไงบ้างใช่ไหมครับซึ่งถ้าเรากลับไปดูตอนที่พี่เคยพูดตอน EP ที่1เนาะในเรื่องของอ่าวงจรบัญชีเนี่ยพี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันแล้วแต่ตามตำราเรียนครับว่าแต่เล่มก็อาจจะแบ่งไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าใจความก็จะเหมือนกันเนาะก็คือส่วนตัวพี่แบบนี้ครับคือขั้นแรกเนี่ยก็คือบันทึกบัญชีเนาะ บันทึกบัญชีเสร็จปุ๊บผ่านไปที่แยกประเภทแล้วก็ทำงบทดลองก่อนปรับปรุงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปบันทึกรายการปรับปรุงบัญชีแล้วก็ผ่านไปแยกประเภทแล้วก็งบทดลองหลังปรับปรุงและสุดท้ายก็คือปิดบัญชีนะครับไปแยกประเภทเนาะแล้วก็งบทดลองหลังปิดบัญชีเสร็จปุ๊บเราก็จะได้งบการเงินมาเนาะอันนี้แล้วแต่คนแบ่งครับซึ่งถ้าแปลว่าพี่แบ่งแบบเนี้ยมันจะแบ่งพี่ขออนุญาตแบ่งเป็นหลักๆเป็น3สเตจนะครับก็คือสเตจที่1เนี่ยเป็นการบันทึกบัญชี เนาะผ่านไปแยกประเภทแล้วก็ทำงบทดลองก่อนปรับปรุงนี่เป็นที่มาว่าทำไมคลิปเนี้ยถึงจะพูดถึงสเตจที่1เนาะก็คือบันทึกบัญชีแยกประเภทแล้วก็งบทดลองก่อนปรับปรุงทีนี้ครับหลักการเนี่ยก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีได้เนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์รายการค้าให้ได้ก่อนเนาะซึ่งรายการค้าเนี่ยหลายคนจะงงว่ารายการค้าเนี่ยมันต้องเป็นรายการแบบไหนก็คือเอาง่ายๆครับตามนิยามของเขาเนาะรายการค้าเนี่ย เรายังจำได้ไหมครับว่าตัวสมการบัญชีเนี่ยสมการบัญชีคืออะไรครับที่เราเคยพูดไปใน EP ที่2สมการบัญชีก็คือสินทรัพย์ถูกไหมเท่ากับหนี้สินบวกทุนซึ่งรายการค้าเนี่ยครับจริงๆแล้วอ่ะเราก็เคยทำกันไปแล้ว EP 2แต่ตอนนั้นพี่ยังไม่พูดชื่อคำนี้นะครับสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนถูกไหมมันคือรายการที่ทำให้1ใน3ตัวนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลง คือพูดง่ายๆว่ากระทบ3ตัวเนี้ยแต่ทีนี้มันอาจจะมีรายการบางรายการนะครับที่สมมุติเนาะสินทรัพย์รวมอาจจะเท่าเดิมแต่ว่ามันถือว่ากระทบคือคำว่ากระทบในที่นี้ไม่ได้แปลว่ายอดรวมตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยนนะครับคือแปลว่ายอดตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเนาะยอดรวมแต่ว่ารายการในนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรบ้างที่ยอดรวมอาจจะไม่เปลี่ยนสมมติที่บอกว่าพี่ซื้อรถยนต์เป็นเงินสดอ่ะ รถยนต์พี่เพิ่มขึ้น1,000,000 บาทถูกไหมครับเป็นสินทรัพย์ขณะที่เงินสดหายไป1,000,000 บาทแปลว่าสินทรัพย์รวมเท่าเดิมแต่ทีนี้ว่าเท่าเดิมก็จริงแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าสินทรัพย์ที่มันมีตอนเนี้ยยอดรวมเท่ากันแต่ว่ามีตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นตัวนึงลดลงอย่างเงี้ยก็ถือเป็นรายการค้านะครับคือโอเคเนาะได้นิยามง่ายๆว่ารายการค้าเนี่ยรายการอะไรก็ตามที่มันทำให้ตัวพวกเนี้ยครับมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่ว่ายอดรวมจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เนาะขอให้1ใน3ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง โอเคนะครับเนี่ยไม่ง่ายเนาะทีนี้ถ้าเวลาบันทึกบัญชีเนาะเรามาดูกันว่าบันทึกบัญชีเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือ journalizing entries นะครับพี่เชื่อว่าน้องน่าจะเคยได้ยินแหละที่น้องรอคอยนะเดบิตเครดิตอะไรเนี่ยนี่แหละจะมา EP นี้นะครับเราจะมาพูดกันว่าเดบิตเครดิตคืออะไรคือเดบิตเครดิตเนี่ยครับเป็นหลักการบัญชีคู่เนาะหลักการบัญชีคู่ อันนี้พี่พยายามหยอดคีย์เวิร์ดให้น้องๆครับสามารถที่จะไปเสิร์ชเพิ่มเติมได้เนาะหลักการบัญชีคู่ภาษาอังกฤษของเราเรียกว่า Double Entry System นะครับตรงเนี้ยหลักการของเราจะมีง่ายๆว่าด้านซ้ายของสมการบัญชีครับเราจะเรียกว่าด้านเดบิตนี่มาแล้วคำว่าเดบิตซึ่งเราเขียนย่อๆเราจะนิยมเขียนว่า DR จุดนะครับเดบิต
ขณะที่ด้านขวาสมการบัญชีเนี่ยเราจะเรียกว่าด้านเครดิตถามว่าความหมายตรงนี้คืออย่างไรครับความหมายก็คือว่าเดบิตเนี่ยความหมายก็คือถ้าสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เพิ่มเนาะเราจะบันทึกด้านเดบิตขณะที่คำว่าด้านเครดิตเนี่ยหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าถ้าหนี้สินเราเพิ่มขึ้นเราก็จะเครดิตหนี้สินเช่นเดียวกันถ้าทุนเราเพิ่มทุนหรือส่วนของเจ้าของเนาะถ้าทุนเพิ่มเราก็จะเครดิตตัวทุนยกตัวอย่างเช่นที่บอกว่าเราไปกู้ยืมเงินมา10,000 บาทถ้าแบบเนี้ยเวลาบันทึกบัญชีเนี่ยเดบิตเครดิตนะตัวอย่างง่ายๆเลยก็คืออะไรครับเดบิตเงินสดเนาะ10,000 บาทเพราะเงินสดเพิ่มขึ้น10,000 บาทแล้วเงินสดตรงนี้เราไปกู้เข้ามาถูกไหมครับแหล่งที่มาจากอะไรครับหนี้สินหรือทุนมาจากหนี้สินถูกไหมเพราะเราไปกู้มาก็เลยเครดิตเงินกู้ยืม10,000 บาทอันนี้น้องเก็ตภาพไหมครับก็คือเนี่ยนี่ตัวอย่างง่ายๆสุดเลยเนาะเนี่ยเดบิตเงินสดเครดิตเงินกู้ถูกไหมครับเนี่ยอันนี้10,000ซึ่งหลักการเช็คว่าบันทึกบัญชีคู่นี้ถูกหรือเปล่านะครับให้ดูที่สมการบัญชีเนาะถ้าเงินสดเพิ่มขึ้น10,000 บาทเนาะถูกไหมคือสินทรัพย์ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้น10,000เงินกู้เพิ่มขึ้น10,000ก็แสดงว่าหนี้สินก็เพิ่มขึ้น10,000แสดงว่าสมการทำไมกันครับดุลกันถูกไหมถ้าอย่างนี้แปลว่าถูกต้องโอเคน้องนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆหรืออ่ะออกหุ้นสามัญได้เงินสดมาเดบิตเงินสดสมมติเดบิตเงินสด10,000 บาทสมมติได้เงินสดมา10,000 บาทเครดิตหุ้นสามัญ10,000 บาทเพราะเป็นการเพิ่มทุนถูกไหมอันนี้ก็ถูกต้องก็ตามหลักการบัญชีคู่ทีเนี้ยครับถ้าเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายล่ะนี่น่าสนใจเนาะรายได้ค่าใช้จ่ายถ้าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นควรจะอยู่ด้านไหนดีครับพี่บอกให้เลยแล้วกันถ้าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะเดี๋ยวจะมาดูว่าเพราะอะไรถึงอยู่ด้านนี้ถ้าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราจะเดบิตค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิตแต่ถ้าเป็นในกรณีของรายได้เนี่ยเราจะเครดิตนะครับเนี่ยถามว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับพี่จะบอกวันนี้ครับเราก็ต้องกลับไปดูนิยามของเขาเนาะว่านิยามของเขาคืออะไรนิยามของเขาเนี่ย EP ที่2เนาะที่เราได้พูดกันไปแล้วนี่อย่างรายได้อย่างเงี้ยนิยามเขาคือบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่ารายได้เนี่ยมันคือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือลดลงของหนี้สินอันทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นถูกไหมแปลว่าส่วนของเจ้าของมันจะมีเพิ่มใช่ไหมครับนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์เนี่ยสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมันควรจะอยู่ข้างไหนครับเอาเพิ่มขึ้นก่อนนะจะได้ง่ายๆสินทรัพย์เพิ่มขึ้นน่ะมันก็ควรจะอยู่เดบิตสินทรัพย์ถูกไหมเพราะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นคือเดบิตสินทรัพย์ทีเนี้ยอีกข้างหนึ่งว่างๆก็เติมอะไรดีก็คนต้องเติมรายได้ถูกไหมครับเพราะว่าเนี่ยมัน make sense เลยว่าถ้าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นถูกไหมแล้วทำให้ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนี้มันคือรายได้นั่นเป็นที่มาว่าทำไมรายได้เวลาบันทึกเนี่ยเราบันทึกด้านเครดิตไม่รู้น้องจะเก็ตหรือเปล่าเดี๋ยวนะลองตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติก็คือเราให้บริการเนาะแล้วเราได้เงินสดมา10,000 บาทแสดงว่าเราเดบิตเงินสดถูกไหมครับ10,000ทีเนี้ยเงินสดตรงเนี้ยเราให้บริการเขาแสดงว่าแหล่งที่มาของสินทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้มาจากหนี้สินถูกไหมแล้วก็ต้องมาจากทุนถูกไหมครับทีนี้มาจากทุนตรงเนี้ยก็จะตรงเนี้ยไปส่งเจ้าของแล้วซึ่งส่งเจ้าของในตัวเนี้ยมันคือรายได้ถูกไหมเพราะรายได้ที่บอกแล้วมันคือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์อันทำให้ส่งเจ้าของเพิ่มขึ้นถูกไหมครับก็เลยเครดิตรายได้นี่เป็นที่มาเนาะส่วนถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ตามนิยามเขาเหมือนกันเนาะก็คืออะไรครับการลดลงของสินทรัพย์อันทำให้ส่งเจ้าของลดลง
ก็กลับข้างกันถูกไหมครับพอเป็นค่าใช้จ่ายปุ๊บก็เดบิตค่าใช้จ่ายเนาะก็ตามที่บอกแล้วเดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตสินทรัพย์สักอย่างหนึ่งเนาะ10,000ง่ายๆแบบนี้นะครับอันนี้คือในกรณีที่มันเพิ่มขึ้นเนาะทีนี้ถ้าในกรณีที่ลดลงครับทำยังไงหลักการง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากก็คือก็แค่เปลี่ยนด้านแค่นั้นเองเนาะคือถ้าเกิดลดลงเนี่ยสินทรัพย์ลดลงเนี่ยเราก็ย้ายไปเครดิตส่วนถ้าเป็นหนี้สินกับทุนลดลงเนี่ยเราก็ย้ายไปเดบิตแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่คือมันจะมีหลักการเนาะอย่างน้องจะได้เคยได้ยินเทคนิคนู่นนี่นั่นต่างๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่าส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ก็จะไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับก็คือเพราะพี่มองว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จำยากขนาดนั้นนะครับอันนี้ในส่วนตัวเนาะเพราะว่าเนื่องจากบัญชีมันมีแค่5หมวดเองแล้วก็หลักการง่ายๆเนาะก็คืออันเนี้ยสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ย2ตัวเนี้ยก็เดบิตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้สินทุนรายได้ตัวเนี้ยก็เครดิตนะครับแล้วถ้าเป็นตรงข้ามกันเนี่ยลดลงเนี่ยมันก็แค่ตรงเนี้ยกลับข้างกันแค่นั้นเองนะครับมันแค่กลับข้างกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่มองว่ามันถ้าเราใช้สักพักเนี่ยเราก็จะจำได้เองโดยอัตโนมัติเนาะซึ่งตรงนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญสุดๆแล้วในการบัญชีการเงินเนาะย้ำว่าโดยเฉพาะการบัญชีการเงินเนี่ยนะก็คือเราพูดพร้อมกันเนาะสมมติลองปิดสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเดบิตหรือเครดิตครับตอบในใจพร้อมกันเนาะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเดบิตหนี้สินเพิ่มขึ้นเครดิตทุนลดลงเดบิตค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอะไรครับค่าใช้จ่ายอยู่ฝั่งไหนเดบิตรายได้เพิ่มขึ้นเครดิตอ่าอันนี้แบบง่ายๆเนาะซึ่งตรงเนี้ยน้องอาจจะยังไม่ได้จำได้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเพิ่งครั้งแรกเนาะเพิ่งได้ยินครั้งแรกในไงสมมุติก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเชื่อว่าหลังจบคลิปเนี่ยนะครับก็น่าจะจำได้มากขึ้นเนาะพูดตรงนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพพี่ว่าเราไปดูโจทย์กันดีกว่านะครับโจทย์เนาะโจทย์เขาให้มาเป็นยอดคงเหลือจากงบฐานะการเงินตรงนี้ยังไม่ตรงนี้ยังอิกนอไปก่อนนะยังไม่ต้องสนใจตรงนี้ตัดไปก่อนตอนนี้เราสนใจที่รายการค้าก่อนทำไมต้องเมื่อกี้นี้พี่ต้องพูดเรื่องรายการค้าเพราะว่ารายการค้าครับพี่บอกแล้วมันเป็นรายการที่กระทบกับฐานะการเงินของบริษัทถูกไหมครับฐานะการเงินคืออย่างไรก็คือตรงนี้ครับกระทบกับตัวพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการที่ไม่เกี่ยวกับรายการค้าเราก็จะไม่เอามาบันทึกบัญชีนะครับทีนี้หลักการบันทึกบัญชีครับก็คือเราจะเรียกว่าถ้าบันทึกเนาะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเรียกว่าสมุดรายวันทั่วไป general journal ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างไรพี่ให้ดูนะครับด้านซ้ายเห็นไหมครับด้านซ้ายตรงนี้คือสมุดรายวันทั่วไปเนาะอันนี้ขอแยกพูดนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับคือตอนพี่เรียนบัญชีต้นตอนปี1เนี่ยเนาะพี่ก็ทำแบบนี้นะครับก็คือตีเส้นอะไรเนี่ยแล้วโอ้โหคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะก็คือก็นั่งตีเส้นไปอย่างเงี้ยนะครับจนคือพี่ไม่รู้แต่คงไม่มีคนมาทำแบบนี้เนาะคือแบบนั่งตีเส้นแล้วแบบโอ้โหกว่าจะเขียนกว่าจะประดิษฐ์ประดอยนะครับคือติดนิสัยจากมัธยมมาเนาะแล้วแบบพอมันทำกันบ้านเนี่ยมันโอ้โหใช้เวลาแบบนานมากคือแบบทำทั้งวันก็ทำไม่เสร็จจนแบบมันไม่ไหวแล้วนะครับก็คือแบบทำเนี่ยคือโฟกัสแต่ตรงนี้ไม่ได้สนใจที่เนื้อหานะครับมันทำให้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในหลายสาเหตุที่ทำให้บัญชีต้นพี่เกือบเอฟมาเนาะก็คือตอนนั้นที่ทำพี่แบบเกลียดวิชาบัญชีส่วนนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในส่วนสาเหตุนั้นเพราะว่าแบบคือเราเหมือนไม่ได้รู้จักแก่นของวิชาบัญชีเนาะคือมัวแต่นั่งสนใจพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็อยากจะฝากไว้แต่ว่าคงไม่มีใครทำแบบเนี้ยเนาะก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเวลาทำเนี่ยตรงเนี้ยครับเราไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้เนาะก็คือไปหาแบบฟอร์มในเน็ตก็ได้เนาะแบบฟอร์มในเน็ตไปโหลดมาหรือไม่ก็เป็นพวกหรือไม่ก็ไม่ต้องมีแบบฟอร์มเลยก็ได้เนาะแต่แบบฟอร์มเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนให้เรารู้ก่อนเพราะว่าเหมือนให้เรารู้ครับว่าองค์ประกอบของสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยแบบฟอร์มจริงๆมันหน้าตาแบบนี้เราจะได้คุ้นชินเวลาไปเช่นเวลาทำข้อสอบหรือเวลาในอนาคตเวลาไปใช้งานจริงเนี่ยเนาะมันก็จะแบบฟอร์มประมาณนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วยุคนี้อย่างที่บอกแล้วเขาไม่มีใครมานั่งตีเส้นอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้มาดูกันนะองค์ประกอบสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยก็จะบอกกันครับว่าวันที่นะครับวันที่เท่าไหร่วันที่เกิดรายการค้านี้เนาะรายการเนี่ยก็คือเดบิตเครดิตเนี่ยถูกไหมครับเห็นไหมครับเดบิตเครดิตเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเขียนแบบนี้เราจะเขียนปกติเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนเยื้องๆกันเนาะเยื้องๆอย่างเงี้ย
เพื่อให้เป็นการสื่อสารว่าเฮ้ยด้านนี้ฉันเดบิตนะด้านนี้ฉันเครดิตนะครับตรงนี้เป็นคำอธิบายรายการเนาะซึ่งอย่างที่พี่บอกแล้วเวลาทำจริงเราก็ไม่ต้องเขียนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปทำจริงหมายถึงว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลาเนาะแต่ตอนต้นๆอาจจะเขียนแต่ว่าแบบตอนท้ายนึงก็ไม่ต้องเขียนแล้วเลขที่บัญชีนิดๆเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าคืออะไรยอดเดบิตยอดเครดิตเนาะซึ่งอย่างที่บอกแล้วตัวเลขมันต้องเท่ากันถูกไหมครับตัวเลขรวมต้องเท่ากันใช่ไหมครับทีเนี้ยมาดูกันดีกว่าเราเสียเวลามากแล้วปึ๊บมาดูเนาะเวลาพี่เขียนนะครับพี่ขอเขียนแบบประหยัดเวลาแบบนี้เนาะเพราะว่าเวลาเราเรียนในตัวต่อไปเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้แหละก็คืออ่ะวันที่ก่อนเนาะเดือนมกราคมวันที่2เขาบอกว่าซื้ออุปกรณ์ราคา40,000 บาทเป็นเงินสดเต็มจำนวนแสดงว่าเนี้ยจ่ายเงินสดถูกไหมครับถามว่าอันเนี้ยอุปกรณ์ราคา40,000 บาทแสดงว่าอุปกรณ์เราเพิ่มขึ้น40,000 บาทถูกไหมครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้น40,000 บาททีนี้เงินสดก็ลดลง40,000 บาทจบแล้วไหมครับรายการนี้จบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็เดบิตอุปกรณ์ถูกไหมครับเพราะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็เดบิตอุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มขึ้นเครดิตอะไรครับเงินสดเท่าไหร่ครับก็40,000 บาทถูกไหม ทีนี้ในวันเดียวกันเขาบอกว่ามีรายการค่ายรายการหนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับออกหุ้นสามัญ7,000หุ้นราคาหุ้นละ10 บาทอ่ะหุ้นละ10 บาทเนาะแสดงว่าเราได้เงินมาทั้งหมดเนี่ย70,000 บาทเนาะสมมุติว่าเราออกหุ้นแล้วเราได้เงินมาแปลว่าตอนนี้เงินสดเราเพิ่มขึ้นกี่บาทครับ70,000 บาทถูกไหมทีนี้หุ้นสามัญอยู่หมวดไหนครับอยู่หมวด3ถูกไหมครับก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหมวดนี้ก็อยู่ด้านเครดิตเนาะก็ได้แล้วก็เดบิต เงินสดเครดิตหุ้นสามัญถูกไหมครับหลักการที่บอกแล้วนะว่าถ้าเราบันทึกถูกเนี่ยยอดมันต้องดุลกันถูกไหมครับยอดของสมการบัญชีต้องดุลกัน70,000ทีนี้วันที่3 มกราคมเขาบอกว่าซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเงินสดเต็มจำนวนนี้ก็คล้ายๆกับอันนี้เนาะคือสินทรัพย์ตัวนึงเพิ่มขึ้นคือวัสดุสิ้นเปลืองถูกไหมครับแล้วก็เงินสดลดลงนะเพราะเขาซื้อเงินสดเต็มจำนวน20,000 บาท20,000 บาททีนี้พอมาวันที่5 มกราคมเขาบอกว่า ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเนาะอันนี้เป็นเงินเชื่อถ้าบอกว่าซื้อเป็นเงินเชื่อแสดงว่าเรายังไม่ได้จ่ายเงินครับคือพูดง่ายๆเราจะมีเจ้าหนี้การค้าหรือว่ามีหนี้สินนั่นเองเนาะในที่นี้ก็คือเราจะต้องจ่ายเงินเขาในอนาคตนะครับก็แปลว่าตอนเนี้ยด้านเดบิตเนี่ยวัสดุสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะว่าเราสินทรัพย์เพิ่มขึ้นที่ด้านเครดิตเราเครดิตอะไรดีครับเนื่องจากว่าสินทรัพย์เราตอนเนี้ยสินทรัพย์เราไม่มีตัวไหนลดลงเนาะก็ไม่ใช่เครดิตเงินสดแล้ว แปลว่าตอนนี้สินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าสินทรัพย์เราไม่มีตัวไหนลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้น30,000 บาทก็ต้องดูว่าแหล่งที่มาจากอะไรซึ่งถ้าเราไปซื้อมาแล้วเป็นแบบเงินเชื่อโดยมีเจ้าหนี้เนาะเจ้าหนี้คือหนี้สินแปลว่าตอนนี้หนี้สินเราเพิ่มขึ้นก็ต้องเครดิตเจ้าหนี้การค้าถูกไหมครับ30,000 บาททีนี้วันที่9 กุมภาพันธ์บอกว่าให้บริการลูกค้า
40,000 บาทแล้วได้เงินสดเต็มจำนวนแสดงว่าอย่างเงี้ยเงินสดเราเพิ่มขึ้นเนาะโดยที่สินทรัพย์เราไม่ได้จ่ายลดลงใช่ไหมครับเราเดบิตเงินสดแล้วก็เครดิตอะไรครับทีเนี้ยพี่บอกแล้วเนาะสินทรัพย์ตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้นไหมครับเปล่าแล้วสินทรัพย์ตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นถูกไหมนั่นก็คืออะไรนั่นเองก็คือรายได้ก็เครดิตรายได้ไปทีนี้วันที่14กุมภาพันธ์เนาะ ให้บริการลูกค้า160,000แต่ว่าเราได้เงินสดมา50,000แสดงว่าเงินสดตรงนี้เรายังได้มาไม่ครบถูกไหมครับที่เหลือเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องจากลูกค้าในอนาคตก็คือเป็นลูกหนี้การค้าที่เราได้มานั่นเองถูกไหมครับแสดงว่าตอนเนี้ยถ้าเราจะแยกก่อนเป็นแยกเป็น2คู่ก็ได้เนาะคือคู่แรกเราได้เงินสดมาถูกไหมครับเงินสดได้มา50,000ซึ่งตรงนี้แน่นอนล่ะมันก็คือได้ตรงนี้มันเป็นได้เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ของเราถูกไหมครับก็เครดิตรายได้ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้นี้ แต่อีกที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือเท่าไหร่ครับอีก110,000 บาทเนาะเรามีเป็นลูกหนี้การค้าซึ่งลูกหนี้การค้าก็ถือเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งเหมือนกันถูกไหมครับแล้วก็ลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้นถูกไหมแล้วก็เดบิตลูกหนี้การค้าแล้วก็เครดิตรายได้100,000ถูกไหมครับทีเนี้ยที่เราลงมาทั้งหมดตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการเนี้ยครับเราเรียกว่าเป็น simple entry simple entry ก็คือมันจะมีสังเกตไหมครับด้านเดบิตเครดิตเนี่ยจะมีแค่อย่างละ1ราย1 ตัวเนาะอันนี้เขาเรียกว่า simple entry ก็คือแบบอย่างง่ายเนาะเรียกว่าภาษาไทยง่ายอย่างง่ายแต่อย่างรายการล่าสุดเนี่ยพี่สามารถที่จะจับรวมเขากันเขาเป็น1รายการได้นะครับสามารถจับรวมได้เนาะตรงเนี้ยเพราะมันเกิดขึ้นรายการเดียวกันพี่ขอจับรวมนะครับก็คือตรงนี้จับรวมยังไงจับรวมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเดบิตเงินสดเนาะ50,000แล้วก็เดบิตลูกหนี้การค้า100,000นะครับและเครดิตรายได้เนาะ160,000อันนี้เป็นแบบจับรวม ซึ่งถ้าเป็นแบบจับรวมเนี่ยครับสังเกตว่าด้านเดบิตเครดิตเนี่ยมันจะไม่ได้มีบัญชีแค่1ตัวแล้วอย่างเนี้ยด้านเดบิตมี2ตัวถูกไหมครับคือถ้ามันแต่ละด้านมันมีมากกว่า1ตัวเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น compound entry เนาะซึ่งถ้าเราไปเรียนในตัวต่อไปเนี่ยนะครับยังไงก็จะได้เจออยู่แล้วล่ะ compound entry เจอแน่นอนจริงๆไม่ต้องตัวต่อไปเนาะขั้นต้นนี้ก็เจออยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้ วันที่20กุมภาพันธ์เขาบอกว่าจ่ายเงินที่ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองมาเมื่อวันที่5มกราคมเห็นไหมเจ้าหนี้เราที่ยังไม่จ่ายนะครับ30,000 บาทเราจะมาจ่ายเงินเขาวันนี้แสดงว่าเราจ่ายคืนเขาคือถ่ายถอนเขาถูกไหมครับก็คืออันเนี้ยทำให้หนี้สินเราหมดไปแล้วเพราะว่าภาระผูกพันกับของเรากับเขาเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหมครับจำได้ไหมว่าหนี้สินลดลงมันบันทึกด้านไหนครับด้านเดบิตถูกไหมครับก็เดบิตหนี้สิน เครดิตอะไรดีแน่นอนเนาะจ่ายเงินคือจ่ายเงินสดถูกไหมครับแปลว่าสินทรัพย์เราลดลงก็เครดิตเงินสดอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดน้องยังรู้สึกว่ายังงงๆอยู่ก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมา
รีแคปทบทวนอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วเสร็จแล้ว26กุมภาพันธ์เนาะก็บอกว่ารับเงินจากลูกค้าเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์แสดงว่าอะไรครับลูกหนี้อยู่ใน100,000เนาะเรารับเงินวันนี้รับเงินวันนี้รับเงินมาคือได้เงินสดถูกไหมครับตรงนี้พูดติดปากเพลินเจ้าหนี้การค้าเนาะได้เงินสดมา100,000แล้วอะไรหายไปครับลูกหนี้ถูกไหมเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินเก็บจากเขาและในอนาคตก็แปลว่าลูกหนี้คือสินทรัพย์ตัวหนึ่งเหมือนกันลูกหนี้ลดลงก็เครดิตลูกหนี้ก็หายไปเสร็จปุ๊บวันที่31มีนาคมเขาบอกว่าจ่ายเงินเดือนแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคเนี่ยทั้งหมดเป็นเงินสดนะครับเงินเดือนกับค่าสาธารณูปโภคเป็นอะไรครับเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมครับซึ่งค่าใช้จ่ายพี่พูดกันไปแล้วเนาะอยู่ด้านไหนครับเดบิตถูกไหมก็เดบิตเงินเดือนเครดิตค่าสาธารณูปโภคค่าสาธาสั้นๆเครดิตอะไรครับเงินสดถูกไหมเพราะเงินสดเราลดลง40,000 10,000แล้วก็เงินสดทั้งหมดก็ต้องกับว่าจ่ายไป50,000ถูกไหมครับก็50,000เดี๋ยวก่อนจะรีแคปตอนท้ายเนาะรีแคปตอนนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่น้องจะอาจจะให้น้องแบบค่อยๆคิดตามเนาะวันที่2 มกราคมเนาะเราทำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ2 มกราคมซื้ออุปกรณ์ราคา40,000 บาทนะครับเป็นเงินสดเต็มจำนวนแสดงว่าอะไรครับตอนนี้อุปกรณ์เราเพิ่มขึ้นถูกไหมคือสินทรัพย์เพิ่มขึ้น40,000 บาทสินทรัพย์เพิ่มขึ้นลงด้านเดบิตเงินสดเต็มจำนวนแล้วเงินสดเนี้ยลดลงนะครับลดลงก็40,000 บาทก็อยู่ด้านเครดิตเดบิตอุปกรณ์เครดิตเงินสด40,000ถูกไหมอ่าทีนี้สามออกหุ้น3 วัน 7,000 หุ้นหุ้นละ10 บาทแสดงว่าเราได้เงินสดมา70,000 บาทถูกไหมครับ70,000 บาทเงินสดเพิ่มขึ้นก็เดบิตเงินสดแล้วเครดิตว่างๆอยู่เติมอะไรครับหุ้น3 วันถูกไหมหุ้น3 วันก็คืออยู่เครดิตอยู่แล้วเพิ่มขึ้นก็70,000 บาทเนาะ3 มกราคมซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเงินสดเต็มจำนวนแสดงว่าเนี่ยเดบิตอะไรครับวัสดุสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นเนาะในสินทรัพย์ก็เดบิตวัสดุสิ้นเปลือง20,000 บาทแล้วก็เครดิตอะไรเงินสดเนาะเพราะเราซื้อเงินสดก็20,000 บาท5 มกราคมซื้อวัสดุสิ้นเปลือง30,000 บาทเป็นเงินเชื่อแสดงว่าโอเคเดบิตเหมือนเดิมเนาะเดบิตวัสดุสิ้นเปลือง30,000แต่เครดิตเนี่ยเป็นเงินเชื่อแปลว่าเราไม่ได้จ่ายเงินค่าสินค้าหรือวัสดุตรงนี้ก็เป็นเจ้าหนี้การค้าถูกไหมครับก็คือหนี้สินเราเพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นก็อยู่ด้านเครดิตถูกไหมครับก็เครดิตเจ้าหนี้การค้าไป9กุมภาพันธ์ให้บริการลูกค้า40,000 บาทแล้วได้เงินสดเต็มจำนวนให้บริการเนาะได้เงินสดมาเต็มจำนวนแสดงว่าเงินสดเราเพิ่มขึ้นถูกไหมก็เดบิตเงินสด40,000 บาททีนี้ด้านเครดิตเนี่ยคืออะไรครับก็คือรายได้ถูกไหมเพราะเนี่ยมันเป็นการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์แล้วทำให้ส่งเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้ทบทวนความรู้เดิมตอน EP 2เนาะสังเกตที่พี่พูดไปแล้วเพราะว่าอย่างอันเนี้ยสังเกตไหมว่าอันอื่นเนี่ยสินทรัพย์เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ส่งเจ้าของเพิ่มขึ้นถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้ส่งเจ้าของเพิ่มขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเช่นสินทรัพย์ตัวนั้นอาจจะไม่ลดลงเนาะขออะไรครับแปลว่าถ้าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเนาะตัวเนี้ยแล้วอาจจะมีสินทรัพย์ตัวนึงทำให้สินทรัพย์ตัวหนึ่งที่มันลดลงซึ่งเนี้ยมันก็จะหักกันพอดีหรือสินทรัพย์เพิ่มขึ้นแล้วทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่2 อย่างนี้เป็นกรณีที่สินทรัพย์เพิ่มขึ้นแล้วทำให้อะไรครับแปลว่า
ตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นส่วนของเจ้าของแล้วล่ะถูกไหมเพราะมันไม่ใช่หนี้สินแล้วถูกไหมครับก็เป็นรายได้ถูกไหม14กุมภาพันธ์เนาะให้บริการลูกค้า160,000ได้เงินสดมา50,000 บาทแสดงว่าเราได้เงินสดเพิ่มขึ้น50,000แต่อีกส่วนต่างเนี่ย110,000 บาทเนี่ยเราก็เป็นลูกหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้เก็บเงินจากเขาในอนาคตถูกไหมครับพี่ขอบันทึกแบบคอมพาวเลยก็คืออะไรครับแบบนี้เนาะแบบคอมพาวคือจับรวมไปเลยก็คือเดบิตเงินสด50,000เดบิตลูกหนี้การค้า110,000แล้วก็เครดิตรายได้160,000นะครับ20กุมภาพันธ์จ่ายเงินที่ซื้อวัตถุสิ้นเปลืองมาเมื่อวันที่5มกราคมแสดงว่าเนี่ยเรามีเจ้าหนี้เดิมอยู่ถูกไหมครับ30,000 บาททีนี้เจ้าหนี้เดิมเราจ่ายเงินแล้วณวันนี้แสดงว่าหนี้สินเราหมดแล้วภาระที่เรามีกับเขาเนี่ยหมดแล้วก็เดบิตเขาทิ้งถูกไหมเพราะหนี้สินลดลงเราบันทึกด้านเดบิตถูกไหมครับเดบิตเจ้าหนี้การค้า30,000เครดิตเงินสด30,000 26กุมภาพันธ์รับเงินจากลูกค้ามาเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์รับเงินมาเท่าไหร่ครับแปลว่าตรงนี้รับเงินมาเนาะคือ110,000ไม่เอ่ยเพราะว่าตรงนี้คือลูกหนี้ที่เราเก็บเงินไม่ได้ใช่ไหมครับก็รับเงินมา110,000แล้วก็เครดิตลูกหนี้ทิ้ง100,000เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บเงินเขาในอนาคตแล้วนะครับสุดท้ายเนาะจ่ายเงินเดือนกับค่าสาธารณูปโภคก็เป็นค่าจ่ายทั้งคู่ค่าจ่ายที่บอกแล้วอยู่ด้านเดบิตถูกไหมครับก็คือเป็นการอะไรครับเป็นการลดลงของสินทรัพย์ถูกไหมครับหรือเพิ่มขึ้นของหนี้สินอันทำให้ส่งเจ้าของเนี่ยลดลงถูกไหมเดบิตเงินเดือนเดบิตค่าสาธารณูปโภคเครดิตเงินสดเนาะทีเนี้ยอันนี้เป็นขั้นแรกนะครับคือเราบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นต่อมาครับเราจะต้องไปทำบัญชีแยกประเภทซึ่งอันนี้ก็ใช้ความรู้จาก EP ที่พี่พูดไปแล้วน่าจะ EP 2นะครับ EP 2คือเรื่องของบัญชีถาวรกับชั่วคราวนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะว่าเป็นอย่างไรทบทวนกันก่อนบัญชีถาวรเนาะก็คือหมวด1 2 3แต่ถ้าเป็นบัญชีชั่วคราวเนี่ยจะเป็นหมวด4หมวด5ถูกไหมครับก็คือหมวดที่เหลือทีนี้เราจะมานำพาสู่ขั้นตอนต่อไปครับก็คือผ่านในตัวรายการค้าพวกนี้ครับผ่านไปที่บัญชีแยกประเภทเนาะซึ่งบัญชีแยกประเภทเนี่ยเนาะตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับคือเราจะมีบัญชีต่างๆออกมานะครับเช่นบัญชีไม่ใช่เช่นสมมุติว่าอยู่ที่ว่าเรามีบัญชีอะไรบ้างเนาะเราดูได้ยังไงดูอย่างนี้ครับอย่างนี้แสดงว่าเราต้องมีแยกประเภทอุปกรณ์แยกประเภทเงินสดแยกประเภทหุ้นสามัญเนี้ยแยกประเภทถูกไหมครับก็คือหายอดพวกของพวกนี้ทีเนี้ยหลักการเนาะเวลาถ้าเอาแบบฟอร์มเต็มจริงๆเนี่ยแบบบัญชีแยกประเภทแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นบัญชีแยกประเภทแบบตัว T นะครับ T ยังไงก็คือแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมแบบตัว T นี้คือหลักการทำเนาะก็คือบัญชีขั้นสมมติตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างอันเนี้ยไม่เอาดีกว่าเอาสมมติเอาเงินสดแล้วกันเพราะเงินสดเยอะสุดเนาะไหมครับอ่ะเนื่องจากว่าเงินสดนะครับเขาเป็นบัญชีในหมวด1 ถึง 3ถูกไหมครับก็คือหมวดบัญชีถาวรนั่นเองคือเขาเป็นหมวด1ถูกไหมสินทรัพย์พอเป็นหมวดถาวรปุ๊บเนี่ยครับเราจะต้องมีคำว่ายอดยกมายอดยกไปคำนี้คำศัพท์ใหม่เนาะยอดยกมายอดยกไปความหมายคืออย่างไรยกมาเนี่ยแปลว่าเรายกมาจากงวดก่อนหน้าถูกไหมครับเพราะว่าบัญชีนี้พี่เคยบอกแล้วคำว่าบัญชีถาวรเนี่ยแปลว่ายอดนะครับสมมติเงินสดเรามีเนาะอันนี้สมมติยอดคงเหลือจากงวดที่แล้วเนี่ย150,000150,000ตรงนี้มันก็ต้องไม่หายไปถูกไหมครับมันก็ต้องโผล่ที่งวดนี้ด้วยเนาะไม่ใช่ว่า150,000มันอันตรธานหายไปไหนใช่ไหมครับอันนี้เราจะเรียกว่ายอดยกมาเนาะคือต้นงวดเนี่ยย้ำอันนี้จำเสมอครับว่าไอ้ที่บอกว่ายอดยกมาเนี่ยแปลว่าเป็นต้นงวดนะครับ
ซึ่งเงินสดเนี่ยสินทรัพย์ถูกไหมสินทรัพย์เราอยู่ด้านไหนครับอยู่ด้านเดบิตถูกไหมก็ตัวเนี้ยติ๊กถูกใส่ล่างเนาะติ๊กถูกคือยอดยกมานะครับยกมาเท่าไหร่ครับ150,000ทีนี้จากรายการค้าเราเห็นว่าตรงเนี้ยครับในแต่ละวันที่เนาะตรงเนี้ยอุปกรณ์เราเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ40,000 บาทแปลว่าเงินสดเราเนี่ยลดลง40,000 บาทเพราะอุปกรณ์ตัวเนี้ยพี่จะใส่อุปกรณ์ในด้านเครดิตนะครับถามว่าแล้วคนจะงงนะว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนว่าตัวนี้ครับจริงๆแล้วหลักการมันจะอารมณ์ประมาณว่าตรงเนี้ยตอนแรกมี150,000เนาะยกมานี่ไม่เกี่ยวคือ150,000แต่รายการค้าเนี่ยอย่างนี้อุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ลดเงิน40,000 บาททำให้เงินสดลดลง40,000 บาทคือเหมือนตัวนี้เป็นการจะบ่งบอกเราครับว่าเอ๊ะเงินสดเนี่ยถ้าอยู่ด้านเครดิตแปลว่าเงินสดเราลดลงถูกไหมครับลดลงเนี่ยลดลงเพราะอะไรอย่างนี้ลดลงเพราะอุปกรณ์นะครับเราก็ใส่ไปอุปกรณ์ถูกไหมครับอย่างอันต่อมาเงินสดเพิ่มขึ้น70,000 บาทเนาะเพราะอะไรเพราะหุ้น3 วันเราก็เลยเดบิตถูกไหมครับเพราะนั้นมันอยู่ด้านเดบิต70,000 บาททีนี้ต่อมานะซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเงินสดอันนี้ก็เหมือนกันทำไมครับทำให้เงินสดลดลงเนาะก็อยู่ด้านเครดิตมีเงินสดที่เกี่ยวข้องไหมเนี่ยวันที่9 กุมภาพันธ์เนาะเงินสดเราเพิ่มขึ้น40,000 บาทเพราะรายได้ถูกไหมครับรายได้40,000 14 กุมภาพันธ์อันเนี้ยเงินสดเพิ่มขึ้น50,000 บาทถูกไหมครับเพราะอะไรครับเพราะรายได้เหมือนกัน20 กุมภาพันธ์เงินสดลดลงถูกไหมครับเพราะเจ้าหนี้การค้าเราก็เลยอยู่ด้านเครดิต26 กุมภาพันธ์เงินสดเพิ่มขึ้น110,000เพราะอะไรครับพอลูกหนี้เนาะก็เดบิตลูกหนี้ขอไปไม่ใช่เดบิตลูกหนี้ขอไปเบิร์นแล้วก็บันทึกด้านเดบิตของแยกประเภทสุดท้ายเนาะเงินสดลดลงเพราะเงินเดือนกับค่าสาธารณูปโภคก็อยู่ด้านเครดิตถูกไหมครับแยกประเภทด้านเครดิตตอนนี้น้องจะคิดแล้วว่าเอ๊ะพี่มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับคือตรงนี้สังเกตนะว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับตรงนี้อารมณ์มันจะเป็นเหมือนการหายอดนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยสังเกตนะว่าแต่ละบัญชีครับอย่างเงินสดเนี่ยพี่ทำไมพี่ถึงยกเงินสดมาเนาะเพราะว่าเงินสดตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นรายการที่มันมีการเพิ่มขึ้นลดลงบ่อยสุดพี่เลยยกมาเป็นตัวอย่างมันได้เห็นง่ายๆนะครับ
อันเนี้ยเรารู้แล้วว่าต้นงวด150,000 บาทซึ่งเงินสดพี่บอกแล้วเนาะเงินสดมันคือด้านเดบิตถูกไหมครับเพราะเป็นสินทรัพย์อันนี้ยกมา150,000ต้นงวดจากงวดที่แล้วทีนี้ที่เหลือเนี่ยระหว่างงวดเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเงินสดนะครับไอ้ที่การพี่นั่งทำแบบนี้เราต้องการจะรู้ว่าเงินสดน่ะมันสุดท้ายแล้วยอดคงเหลือจริงมันเท่าไหร่เนาะตอนไปงวดอ่ะอย่างอันเนี้ยเงินสดลดลงไหมครับรายการที่เงินสดลดลงเนี่ยก็คืออะไรครับนี่เนาะนี่พวกนี้สมมุติเราก็เลยต้องมาบันทึกครับว่าเงินสดลดลงเนี่ยมันลดลงเพราะอะไรถูกไหมครับอย่างนี้ลดลงเพราะอุปกรณ์เนาะก็เลยอยู่ด้านเครดิตอันนี้ลดลงเพราะวัสดุสิ้นเปลืองถูกไหมครับก็อยู่ด้านเครดิตเหมือนกันเวลาเงินสดเพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มขึ้นเพราะอะไรอันนี้เพิ่มขึ้นเพราะหุ้นสามัญถูกไหมครับก็เดบิตหุ้นสามเดบิตตรงนี้พี่เขาพูดติดปากคือเหมือนอารมณ์เหมือนถ้าน้องอาจจะงงเนาะคือมันเหมือนกลับข้างกันนะครับจริงๆแล้วหลักการตรงเนี้ยถ้าพี่ปิดคำว่าตรงเนี้ยพี่ปิดตรงนี้ทิ้งไปแล้วปิดชื่อบัญชีนี้ทิ้งไปเหลือแค่ตัวเลขอย่างเดียวอันนี้น้องอาจจะพอเก็ตภาพขึ้นเนาะก็คือสินทรัพย์ตอนนี้เงินสดตอนแรกมี150,000ยกมาแล้ว2 มกราคมเนี่ยเงินสดมันลดลง40,000 บาทนะครับก็เครดิตไปถูกไหมครับแล้วก็3 มกราคมเนาะเงินสดก็ลดลง20,000 บาทถูกไหมครับพี่เขียนผิดตรงนี้ต้องเป็น20,000 บาทเนาะขออภัยนะครับอ่า คือถ้าเวลาแบบตอนพี่เรียนตอนแรกพี่ก็งงเนาะตอนพี่เรียนตอนนั้นจริงๆงงทุกอย่างแหละตอนเป็นชิ้นต้นงงไปหมดไม่เข้าใจทุกอย่างเนาะก็คือก็ยังงงเหมือนแบบเหมือนเอาใส่ชื่อบัญชีไขว้ด้านกันนะครับพี่เลยขอปิดชื่อบัญชีก่อนนะสมมติเนี่ยปิดให้หมดเนาะฟังช้าๆนะครับตอนแรกเงินสดเรามี150,000 บาทเนาะยกมาใช่ไหมครับซึ่งเงินสดพี่บอกแล้วมันคือสินทรัพย์อยู่ด้านเดบิตทีเนี้ย รายการค้าเนาะ2 มกราคมเงินสดลดลง40,000 บาทเราเลยเครดิตเงินสดถูกไหมครับ40,000 บาทในวันเดียวกันเงินสดก็เพิ่มขึ้น70,000 บาทเพราะเราออกหุ้น3 วันถูกไหมครับเราก็เลยเดบิตเงินสด70,000 บาท3 มกราคมเงินสดเราลดลง20,000 บาทถูกไหมครับเราก็เลยเครดิตเงินสด20,000 บาทก็เลยอยู่เครดิต9 กุมภาพันธ์เงินสดเราเพิ่มขึ้น40,000 บาทถูกไหมครับเราก็เลยเดบิต อย่างนี้น้องน่าจะพอเก็บภาพง่ายก่อนเนาะก็คือจริงๆหลักการตรงนี้มันเหมือนกับตอนบันทึกสมุดรายวันนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าเหมือนอันนี้เราจะต้องการจะโยงไปหาเนาะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับว่าเรามารวมกันทีเป็นบัญชีนะคือถ้าเป็นสมุดรายวันเงี้ยบางทีเรางงนะว่าสรุปแล้วเงินสดเรามันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหมครับแต่เนี้ยเหมือนเรารวมเป็นแหล่งเดียวเลยว่าโอเคฉันอยากจะรู้ว่าเงินสดฉันมันมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรบ้างถูกไหมครับเราก็เลยนี่ไงครับเราก็เลยมานั่งทำบัญชีแยกประเภทแบบนี้ซึ่งพี่บอกแล้วนะแบบนี้เราจะเรียกเป็นแบบตัว T ถูกไหมครับคือด้านนี้ด้านซ้ายเป็นเดบิตด้านขวาเป็นเครดิตใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ครับก็เหมือนที่บอกแล้วเหมือนเป็นการบ่งบอกนะว่าไอ้คู่ที่อีกข้างหนึ่งที่เราบันทึกไปด้วยเนี่ยที่มันเหมือนอารมณ์เหมือนบันทึกไขว้กันนะครับมันเป็นการบ่งบอกนะว่าเงินสดเราที่มันเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยมันเพราะอะไรนั่นเองใช่ไหมครับอย่างเนี้ยเงินสดลดลงเพราะอุปกรณ์เงินสดเพิ่มขึ้นเพราะหุ้นสามัญนี่ครับมันก็จะทำให้เราสามารถเรียนรู้แล้วว่าอ๋อโอเคเงินสดฉันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่เพราะอะไรถูกไหมครับทีนี้เวลาเราทำในวิชาที่มันสูงกว่านี้เนาะขั้นกลางขั้นอะไรอย่างเงี้ยสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเขียนตรงนี้แล้วเนาะเราก็ไม่ค่อยเขียนตรงนี้แล้วจริงๆเนี่ยส่วนมากเนาะถ้าแบบเร็วๆเนี่ยเรามักจะเขียนแค่ตัวเลขอย่างเดียวเลยนะครับเพราะวัตถุประสงค์หลักที่อย่างที่พี่บอกแล้วถ้าวัตถุประสงค์เบื้องต้นเนี่ยในการทำแยกประเภทเนี่ยเพราะเราต้องการจะให้รู้ว่ายอดของเหลือเป็นเท่าไหร่นะครับมาดูตัวอย่างอันต่อมาเนาะสมมุติเป็นวัสดุสิ้นเปลืองโอ้ยเพิ่งไปตรงนั้นอ่ะเอานี้ก่อนลืมไปเนาะยกมาใน150,000เลยครับทีนี้พี่อยากรู้ว่าด้านเดบิตทั้งหมดเนี่ยพี่มียอดเท่าไหร่ครับ150,00070,00040,00050,000100,000เนาะบวกกันสิครับ220,000 260,000 310,000 420,000เนาะด้านเครดิต40,000 30,000 30,000ก็เป็น100,000 140,000 150,000เนาะทีนี้พี่เคยพูดไปแล้วถูกไหมครับว่าบัญชีเนี่ยมันจะต้องดุลกันซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันไม่เท่ากันถูกไหมครับแสดงว่าตรงเนี้ยผลต่าง
ด้านเดบิตเนี่ย420,000แต่ด้านเครดิตเรามีแค่150,000แปลว่าตอนนี้ด้านเดบิตเรามีมากกว่าด้านเครดิต270,000ถูกไหมครับทีนี้ถามว่าทำยังไงเท่ากันดีครับง่ายๆเนาะก็ในเมื่อด้านนี้มันน้อยกว่าแล้วก็โปะเข้าไปด้านนี้เพิ่ม270,000ถูกไหมครับ270,000มันก็จะกลายเป็น420,000แล้วถูกไหมครับมันจะเท่ากันแล้วถามว่าโปะอย่างนี้คืออะไรนะครับโปะอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่ายอดยกไปยกไปเนาะถ้ายกไปอยู่เครดิตแบบนี้ครับแสดงว่าที่บอกว่าเงินสดตอนนี้ดูนะในแยกประเภทยกไปอยู่เครดิต270,000ยกไปครับแสดงว่าคำว่ายกไปเนี่ยหมายถึงอะไรยกไปเนี่ยยกไปงวดหน้านะครับนั่นก็แสดงว่ายกไปงวดหน้าเนี่ยมันก็จะไปโผล่ด้านเดบิตในงวดถัดไปนั่นเองนะครับเพราะงั้นงวดถัดไปปุ๊บน้องนึกภาพออกเนาะงวดถัดไปเนี่ยพี่จะได้ว่ายกมาเนี่ย270,000นึกออกไหมครับมันก็จะควายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพองวดถัดไปเสร็จปุ๊บพี่ก็ยอดยกไปเนาะยิ่งยอดยกไปซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเงินสดเรามันยังมีอยู่เงินสดเรามีอยู่เนี่ยยอดยกไปมันก็น่าอยู่ด้านเครดิตถูกไหมครับเพราะการที่ยกไปอยู่เครดิตแสดงว่าไอ้คำว่าไปเนาะไปก็หมายถึงว่ามันจะไปที่อะไรครับไปที่เดบิตในงวดหน้านั่นเองเนาะมันคือตรงด้านตรงข้ามกันนะครับเพราะนี่เป็นที่มาเนาะว่าทำไมเราถึงต้องทำแยกประเภทที่บอกแล้วเพราะเราต้องการหายอดคงเหลือว่าสุดท้ายแล้วยอดคงเหลือเป็นเท่าไหร่โอเคนะครับทีเนี้ยตัวต่อมาเนาะเอาแบบเร็วๆขึ้นนิดนึงวัสดุสิ้นเปลืองอ่ะอย่างวันที่3 มกราคมถูกไหมครับวัสดุพี่เพิ่มขึ้น20,000 บาทถูกไหมครับเพราะเงินสดพี่เร็วๆเนาะก็ตรงนี้20,000 บาทใส่ไป ลืมไปนิดนึงมันต้องมียอดยกมาด้วยถูกไหมครับยกมาเท่าไหร่10,000 บาทใช่ไหมครับอ่ะยกมาติ๊กถูกเนาะยกมา10,000 บาทต่อมาซื้ออีก20,000 บาทใช่ไหมครับก็เดบิตเพิ่มอีก20,000 บาทแล้วก็ซื้ออีกเท่าไหร่ครับ30,000 บาทนี่เนาะก็30,000อ่ะแสดงว่าอะไรครับยอดคงเหลือตอนนี้ของพี่มันต้องเป็นเท่าไหร่ครับด้านเดบิตอย่างเดียวเลยตอน60,000ด้านขวาไม่มีเลยเพราะงั้นมันก็ต้องเป็น60,000ถูกไหมครับจริงๆตรงนี้พี่ไม่ควรจะแสงว่ายกไปเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่าที่ไม่ใส่เพราะอะไรครับ เพราะว่ารายการค้าตรงเนี้ยมันยังเป็นรายการค้าบางส่วนเนาะที่บอกแล้วถ้าดูโจทย์ดีๆบางส่วนก็แปลว่ามันยังมีรายการอื่นอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดใน EP ต่อไปเพราะงั้นพี่ก็เลยยังไม่ใส่แล้วกันคำว่ายกไปเนาะอ่าตอนนี้เอาแค่ให้รู้ก่อนเนาะว่าผลต่างคือ270,000ซึ่ง270,000ตรงนี้แสดงว่าด้านเดบิตมันมากกว่าเลยครับเราจะเดบิต270,000ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเดบิตยังไงอันนี้ก็เหมือนกันผลต่าง60,000ไหมครับ60,000เพราะด้านขวาเครดิตมันไม่มีเลย เพราะงั้นผลต่าง60,000เนาะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมาดูทีละตัวนะครับที่เหลือมันจะง่ายกว่านี้แล้วอุปกรณ์เนี่ยไม่มีอะไรเลยอุปกรณ์เนี่ยถ้าตัวที่มันง่ายๆเนี่ยเช่นง่ายคืออะไรครับง่ายคืออุปกรณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของที่ธนาคารอุปกรณ์นะครับส่วนหนึ่งของที่ธนาคารอุปกรณ์ซึ่งพี่บอกว่ายกมาเนี่ยยกมา1,000,000 บาทถูกไหมครับก็ด้านเดบิตแล้วเราซื้อเพิ่มอีก40,000 บาทใช่ไหมครับก็เดบิตอุปกรณ์เพิ่มอีก40,000 บาทเพราะงั้นแปลว่ายอดเท่าไหร่ครับผลต่างเนี่ยก็คือ1,40,000อ่ะอะไรอีกล่ะที่เราต้องมีเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็มียกมาถูกไหมเพราะเจ้าหนี้ก็เป็นหมวดหนี้สินยกมาเท่าไหร่ครับยกมา50,000เนาะยกมาแต่เจ้าหนี้อย่าลืมว่าเขาอยู่ด้านเครดิตถูกไหมครับก็ยกมา50,000เสร็จแล้วหนี้เราเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่เอ่ยเพิ่มขึ้นอีก30,000ถูกไหมครับก็เครดิตเพิ่มอีก30,000แล้วต่อมาเจ้าหนี้เราลดลงอีก30,000ถูกไหมครับก็เดบิต30,000แปลว่าตอนนี้ผลต่างคือ50,000ถูกไหมครับผลต่าง
มีอะไรอีกล่ะนอกจากนี้แล้วนะครับเจ้าหนี้ไปแล้ววัตถุไปแล้วหุ้นสามัญหุ้นสามัญตอนแรกเป็นเท่าไหร่ครับ500,000เนาะถูกไหมพอยกมา500,000หุ้นสามัญอยู่ด้านไหนครับอยู่ด้านเครดิตถูกไหมเสร็จแล้วปุ๊บออกหุ้นสามัญเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ70,000เนาะผลต่างเท่าไหร่ครับ570,000ถูกไหมอ่ะเอาง่ายๆเนาะพี่ติ๊กก่อนอุปกรณ์ไปแล้วเงินสดไปแล้วหุ้นสามัญไปแล้ววัตถุสิ้นเปลืองไปแล้วเจ้าหนี้ไปแล้วถูกไหมครับเหลืออะไรอีกที่เรายังไม่ทำรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะทีนี้รายได้ค่าใช้จ่ายพี่บอกแล้วเนื่องจากเขาเป็นบัญชีชั่วคราวถูกไหมครับพอชั่วคราวปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มียอดยกไปยกมาถูกไหมครับเพราะงั้นก็พอไม่มีปุ๊บมันจะง่ายกว่าแล้วรายได้เนาะรายได้เขาอยู่ด้านเครดิตใช่ไหมครับเครดิตรายได้เนี่ยอันนี้40,000ถูกไหมครับอันนี้คอม pound เลยเนาะก็เป็น160,000เพราะงั้นก็บันทึกไป40,000160,000มีไหมเอ่ยไม่มีแล้วเนาะทีนี้ค่าใช้จ่ายบ้างค่าใช้จ่ายมี2ตัวไปก็คือค่าสาธากับเงินเดือนอ่ะก็เงินเดือนคือที่พี่เขียนรายได้เฉยเนื่องจากมันมีรายได้ตัวเดียวเนาะแต่เราก็รู้อยู่ว่าอันนี้คือรายได้ค่าบริการนะครับแต่ค่าใช้จ่ายเนื่องจากมันมีมากกว่า1ตัวพี่เลยเขียนด้วยว่ามันคืออะไรเนาะเงินเดือนนี้40,000ถูกไหมครับอยู่ด้านเดบิตเนาะค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าสาธา10,000ทีนี้ถามว่าที่เราทำแยกประเภทกันนี้ครับเราทำไปเพื่ออะไรเนาะก็เราจะมานำมาสู่ขั้นต่อมาครับตามชื่อคลิปเนาะที่บอกว่าบันทึกรายการบัญชีและทำงบทดลองก่อนปรับปรุงเราจะลดตัวเลขตรงนี้ครับที่เป็นตัวเลขพวกนี้เนาะไปใส่ในงบทดลองครับเพื่อดูซิว่าเอ้ยงบเราดุลไหมนะครับมาดูกันเนาะนี่คือหน้าตางบทดลองเนาะซึ่งงบทดลองพี่บอกแล้วมันจะมีหลัก3สเตจนะครับอันเนี้ยเราอยู่ในสเตจแรกคือสเตจของการก่อนปรับปรุงนะครับก่อนปรับปรุงแสดงว่าเงินสดเนาะเราใส่ไปก่อนเงินสดเนี่ยลูกหนี้ตรงเนี้ยพวกเนี้ยมันสินทรัพย์ถูกไหมครับมันก็ต้องอยู่ด้านเดบิตซึ่งก็ทำกันมาแล้วถูกไหมครับผลต่างเนี่ยเราเอาผลต่างนี้ไปใส่เลยเงินสดเราเดบิตเท่าไหร่ครับ270,000ถูกไหมผลต่างตรงนี้นะครับผลต่างตรงนี้วัสดุเท่าไหร่ครับเอาก่อนวัสดุลูกหนี้เนาะลูกหนี้เรายังทำยังลูกหนี้ยังไม่ได้ทำลูกหนี้เราขออภัยนะครับลูกหนี้วันนี้พี่พลาดเยอะมากเลยเอ่อทำไมใหม่ขอลูกหนี้ตอนแรกเรามีเท่าไหร่ครับตอนแรกเรายกมาเท่าไหร่เอ่ย90,000ถูกไหมมี90,000ต่อมาลูกหนี้เพิ่มขึ้น100,000ถูกไหมครับเนี่ยเดบิตเพิ่มขึ้น100,000แล้วก็หายไป100,000เครดิตไปแล้วผลต่างเราเท่าไหร่ครับผลต่างคือ90,000ถูกไหมครับอ่ะทีเนี้ยมาดูกันเนาะงบทดลองเนี่ยตัวเลขที่บอกแล้วครับผลต่างเนี่ยเราจะเอาผลต่างเนี่ยที่เราทำจากแยกประเภทเนี่ยเราจะมาใส่ในงบทดลองนะครับซึ่งในที่นี้คือก่อนปรับปรุงเป็นสเตจแรกพี่ย้ำแล้วว่ามันจะมีหลัก3สเตจก่อนปรับปรุงหลังปรับปรุงแล้วก็หลังปิดบัญชีแต่นี่เป็นสเตจแรกคือก่อนปรับปรุงเนาะเงินสดเนี่ยผลต่างคือเท่าไหร่ครับ270,000ใช่ไหมครับก็เดบิตไป270,000
ลูกหนี้นะครับผลต่างเท่าไหร่ครับ90,000วัสดุสิ้นเปลือง60,000ที่ดินอาคารอุปกรณ์เท่าไหร่ครับ1,40,000เนาะอ่ะทีนี้ฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยมันต้องเป็นเครดิตแล้วถูกไหมครับเจ้าหนี้เท่าไหร่ครับผลต่าง50,000เนาะเงินกู้ยืมระยะสั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเพราะว่าเงินกู้ยืมระยะสั้นเนี่ยไม่มีรายการค้าเกิดขึ้นเนาะก็100,000เหมือนเดิมเงินกู้ยืมระยะยาวก็เหมือนกันเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็300,000อ่ะหุ้นสามัญหุ้นสามัญเนี่ยเท่าไหร่ครับผลต่าง570,000ถูกไหมครับก็570,000กำไรสะสมตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะณตอนนี้290,000เนื่องจากว่าเรายังไม่ปิดบัญชีมันเลย290,000อยู่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าปิดบัญชีแล้วใน EP ที่6เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นรายได้ค่าบริการเท่าไหร่ครับ200,000เนาะถูกไหม200,000รายได้อยู่ฝั่งไหนเอ่ยเดหรือเครครับเครเนาะเครดิตเงินเดือนค่าสาธารณูปโภคค่าใช้จ่ายอยู่เดบิตถูกไหมครับอ่ะทีนี้พี่บอกแล้วถูกไหมครับว่างบทดลองเนี่ยหลักๆเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อดูซิว่างบมันเท่ากันไหมถูกไหมครับก็แปลว่าอะไรครับผลรวมด้านเดบิตเนี่ยมันต้องเท่ากับเครดิตเรามาดูกันว่าจริงไหมเนาะ360,000ถูกไหมครับอันนี้บวกทีละตัวเนาะเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขสักครู่ด้านเดบิตพี่จะได้ยอดรวมทั้งหมดนะครับ1,510,000ด้านเครดิตล่ะเท่ากันนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้ายอดรวมไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วว่าเอ๊ะมันมีตัวไหนที่เราบันทึกผิดไปไหมเช่นอาจจะบันทึกอะไรครับถ้าไม่เท่ากันเนาะหลักการก็คือส่วนมากเนี่ยถ้าไม่เท่ากันเนี่ยโดยหลักมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าอาจจะเดบิตเครดิตเนี่ยหลักๆเนาะถ้าไม่เท่ากันเนี่ยแสดงว่าตอนเราบันทึกไปครับเราจะบันทึกเดบิตเครดิตแล้วมันไม่เท่ากันตรงเนี้ยอันนี้แบบแรกเนาะหรืออาจจะตอนแยกประเภทเนี่ยอาจจะใส่ตัวเลขผิดก็ได้นะครับหรืออาจจะลืมใส่ตัวไหนตัวหนึ่งไหมในนี้แยกประเภทสมมติพี่ลืมใส่ตัวนี้ไปพี่ลืมใส่ตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยคำตอบจะผิดแล้วนะครับแต่ถามว่ายอดเท่ากันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกนะครับคือไม่แปลว่าถูกหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพี่อาจจะอะไรครับบันทึกผิดทั้งคู่เลยก็ได้เช่นอาจจะอุปกรณ์เนี่ยตอนแรกมันต้อง40,000เนาะแต่กลายเป็นแค่20,000เฉยเลยเงินสดแค่20,000ซึ่งเนี่ยมันก็เท่ากับว่าอะไรครับยอดรวมมันเท่ากันอยู่เนาะแต่ว่าจริงแล้วมันผิดถูกไหมครับหรืออาจจะลืมบันทึกไปเลยถ้าลืมบันทึกไปเลยถามว่ามันยอดรวมยังถูกไหมครับก็ยังถูกอยู่ถูกไหมครับเพราะว่าตัวเลขมันก็จะเท่ากันแต่มันจะไม่เท่ากันอีกตัวเลขหนึ่งเนาะซึ่งไอ้เรื่องการแก้ข้อผิดพลาดอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวน้องจะได้เรียนลึกๆขึ้นเนาะในขั้นกลาง2นะครับแต่ตอนเนี้ยเหมือนที่พี่ทำวันนี้เนาะเหมือนมันดูเหมือนเละๆไงไม่รู้นะครับมันดูค่อนข้างจะงงๆเนาะยิ่งถ้าน้องฟังครั้งแรกเนี่ยพี่ว่าน้องอาจจะงงนิดนึงเอ่อเมื่อกี้เนี่ยเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าเหมือนเป็นตัวอย่างนะว่า
ถ้าเราทำแบบไม่ค่อยมีระบบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ตัวอย่างเนาะเหมือนกันนี่ไงเป็นตัวอย่างว่านะครับถ้าเราทำแบบไม่ได้มีการควบคุมเนาะมันจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะนำพามาสู่ว่าเรื่องต่อมาที่พี่อยากจะแนะนำให้น้องรับทราบเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรู้นะครับ ก็คือเรื่องนี้ครับเรื่องของเลขที่บัญชีนะครับเลขที่บัญชีเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ครับโดยหลักเนี่ยเราสามารถที่จะให้เลขแบบยังไงก็ได้เนาะแต่ว่าโดยหลักมันควรจะเป็นการให้เลขแบบอย่างมีระบบก็คือจัดเป็นหมวดหมู่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันให้ตามใจชอบว่าตรงเนี้ยเงินสดเป็นเลข1ลูกหนี้เป็นเลข3แบบมั่วซั่วๆไม่ได้นะครับคือเราต้องให้เป็นระบบเนาะซึ่งอันนี้โดยหลักแล้วครับเลขบัญชีเนาะมันแล้วแต่ว่าแต่ละกิจการเขาจะมีระบบตรงนี้ว่าเขาจะมีการกำหนดเลขบัญชียังไงเนาะแต่โดยส่วนมากเนี่ยครับบัญชีเนื่องจากเรามี5หมวดนะครับเรามีสินทรัพย์เรามีหนี้เรามีทุนมีรายได้แล้วก็มีจ่ายถูกไหมครับโดยปกติเลขที่บัญชีเนี่ยมันแล้วแต่นะว่าจะมีกี่หลักแต่โดยมากเนี่ยหลักแรกเขาจะนิยมให้เป็นตามเลขหมวดเลยก็คือสินทรัพย์หลักแรกคือเลข1ถูกไหมครับหนี้สินก็เลข2ทุนเลข3รายได้ก็เลข4ขอบถูกแล้วรายได้4แล้วก็ค่าใช้จ่ายเลข5นะครับนี่คือหลักแรกเนาะทีนี้หลักต่อมานะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีกี่หลักแล้วเนาะถ้ามีหลายหลักเนี่ยสมมุติว่าอาจจะมี4หลักตัวอย่างเนาะหลักต่อมาเขาอาจจะให้ว่าเป็นเลข0กับเลข1 0กับ1เนี่ยอาจจะเป็นว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะก็เป็นเลข0หนี้สินหมุนเวียนก็เป็นเลข0อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่หรือเขาจะไม่ให้อย่างนี้ก็ได้เขาจะให้ว่าสินทรัพย์เนี่ยสมมุติว่าอาจจะเป็นว่า11เนี่ยเนาะเป็นสินทรัพย์ที่สภาพคล่องสูงสุดซึ่งมันก็คล่องสูงสุดก็หมายถึงเป็นเงินสดหนี้สินคล่องสูงสุดก็ความหมายในที่นี้มันจะหมายถึงว่าเรามีกำหนดที่ต้องจ่ายถ่ายถอนคืนเร็วที่สุดเนี่ยคือหนี้สินตัวไหนนะครับตัวอย่างเนาะนี่เป็นแค่ตัวอย่างซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่ครับว่าเราจะให้อย่างไรซึ่งอันเนี้ยน้องเห็นไหมว่าที่พี่ทำเมื่อกี้เนี่ยมาครับอันนี้ตอนที่อาจารย์พี่สอนขั้นต้นนะที่พี่ยังจำได้อยู่ก็คือว่าอาจารย์ก็จะบอกเสมอครับว่าเวลาเราทำสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยตรงเนี้ยครับเลขที่บัญชีเนาะอย่าเพิ่งใส่อาจารย์บอกว่าให้ใส่ตอนที่เราทำแยกประเภทแล้วนะครับตอนแรกพี่ก็งงนะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนหลังที่ได้เข้าใจแล้วเห็นรู้ซึ้งในวันนี้เลยนี่แหละนะครับเพราะอะไรครับเพราะการที่เรายังไม่ใส่เนี่ยเนาะถ้าเราใช้แบบฟอร์มเต็มๆเนี่ยเราจะเป็นการเช็คในตัวได้เลยว่าเฮ้ยสมมุติเราไม่ใส่เนาะจะได้เป็นการรู้เลยว่าอ๋อบัญชีเนี่ยฉันยังไม่ได้ไปแยกประเภทนะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่พี่ทำเมื่อกี้ได้เป็นไงครับพี่ไม่มีเลยเนาะเพราะพี่ไม่ได้ใช้แบบฟอร์มเลยถูกไหมครับทีเนี้ยพอมันหลายตัวอย่างนี้งงแล้วถูกไหมครับว่าเฮ้ยตัวนี้อะไรไม่ได้แยกประเภทเลยเนี่ยลืมอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในหลักการนะว่าตรงเนี้ยใส่ก็ต่อเมื่อเราแยกประเภทแล้วถ้ายังไม่แยกประเภทยังไม่ต้องใส่นะครับเหมือนเป็นหลักฐานให้เราว่าเนี่ยเราได้รู้ให้ตัวนี้ฉันยังไม่ได้แยกนะใช่ไหมครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คืออะไรครับแยกประเภทถูกไหมครับก็คือหน้าเนี่ยตัวนี้จะบอกนะว่าหน้าอย่างเช่นรว4เนี่ยรว4หมายถึงว่าสมุดรายวันทั่วไปหน้าที่4นะครับเป็นการที่จะอ้างอิงกลับไปได้ว่าให้สมมติรายการเนี้ยครับมันมาจากรายการค้าในสมุดรายวันทั่วไปหน้าไหนเนาะเพราะบางทีนะสมมติว่าอันเนี้ยสมมตินะครับสมมติมีเงินสดหลายตัวเลยบางทีงงนะว่ารายการเนี้ยมันมาจากรายการไหนหน้าไหนเนาะก็สามารถที่จะมีเหมือน reference number นะครับมีเลขที่อ้างอิงได้ในการที่จะย้อนกลับไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องควรต้องรู้เพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงนี้จริงแล้วเนี่ยที่พูดมาพวกนี้ครับมันถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการจัดเก็บข้อมูลถูกไหมครับเป็นการ storage แล้วก็เป็นการควบคุมด้วยนะคือตรงนี้เป็นร่องรอยที่เราสามารถที่จะอ้างอิงได้ว่าเฮ้ยมันมาจากหน้าไหนใช่ไหมครับเกิดเวลามีเหตุผิดพลาดเนี่ยเวลาบันทึกผิดเลยอย่างเงี้ยเราจะได้กลับไปแก้ได้ถูกจุดซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของการควบคุมเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนลึกๆนะครับตรงเนี้ยในวิชาระบบสารสนเทศทางการบัญชีหรือที่เราเรียกย่อว่า AIS นะครับอันนี้เนาะพี่แนะนำให้ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะไปเรียนในวิชานี้ลึกขึ้นนะครับเรื่องการควบคุมเนี่ยเนาะแต่ตอนเนี้ยพี่เชื่อว่าน้องอาจจะปิดคลิปกันไปหมดแล้วนะว่าพี่พูดอะไรไม่รู้เดี๋ยววันเนี้ยขอมาสรุปนิดนึงเนาะเพราะรู้สึกวันนี้ตัวเองจะพูดไม่ได้แบบเนียบมาก
คือบางทีมันต้องคิดนะว่าจะทำยังไงให้น้องแบบที่แบบบางทีอาจจะเรียนครั้งแรกเนาะหรือว่าแบบอาจจะเรียนแล้วยังไม่เข้าใจจะทำไงให้แบบเข้าใจเพราะว่าพี่เข้าใจแหละว่าเพราะตอนพี่เองนะพี่ก็ไม่เข้าใจเลยถูกไหมครับเพราะอย่างที่บอกแล้วก็ตอนพี่เนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจเลยเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องพยายามคิดเนาะจะทำยังไงน้องเข้าใจดีเดี๋ยวเรามาทบทวนกันแบบยาวๆนะครับว่าวันนี้เราพูดอะไรไปบ้างเนาะขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่ะวันนี้เนาะเรามาพูดในเรื่องของจริงๆแล้วหัวข้อชื่อคลิปมันมีแค่2อันแต่จริงๆแล้วมันคือมี3นะครับก็คือบันทึกรายการบัญชีนะครับผ่านใบแยกประเภทแล้วก็ทำงบทดลองก่อนปรับปรุงนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น3ขั้นแรกเลยในวงจรการบัญชีถูกไหมก็คือเราเคยพูดไปแล้วว่าจากที่เราพูดที่ผ่านมาเนี่ยเอาท์พุตคืองบการเงินที่เราได้มาครับเราอยากจะรู้ซิว่ากระบวนการในการที่จะได้งบการเงินตรงนั้นมาเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างถูกไหมครับก็มาดูเบื้องหลังกันเนาะซึ่งขั้นแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ารายการค้าคืออะไรนะครับ business transaction เนาะรายการค้าเนี่ยเป็นรายการที่มีผลกระทบต่อเลยครับไม่สินทรัพย์ก็หนี้สินไม่กระทุนเนี่ยสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ได้หรือหลายอย่างก็ได้นะครับซึ่งกระทบในที่นี้พี่บอกแล้วนะว่ายอดรวมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรครับซื้อรถยนต์มาแล้วจ่ายเงินสดไปอย่างเงี้ยสินทรัพย์รวมสังเกตไหมสินทรัพย์ไม่เปลี่ยนแปลงแต่มันถือว่ามันกระทบถูกไหมครับเพราะว่ายอดรวมไม่เปลี่ยนจริงแต่ไส้ในมันเปลี่ยนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรายการค้าเหมือนกันนะครับคือเราจะเอารายการค้าเนี่ยเนาะอันดับแรกเราจะมาบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปซึ่งการบันทึกเนี่ยครับตัวเราเรียกว่า journalizing entries เนาะก็คือบันทึกรายการบัญชีแหละทีนี้เราใช้หลักการบัญชีคู่ครับหลักการบัญชีคู่คือมันมาจากสมการบัญชีนั่นเองที่เราพูดไปแล้วใน EP 2นั่นแหละว่าอะไรครับด้านซ้ายของสมการบัญชีนะสินทรัพย์เนี่ยเราจะเรียกว่าด้านเดบิตด้านขวาเราเรียกว่าด้านเครดิตซึ่งตรงเนี้ยพี่ให้หลักการง่ายๆเนาะจริงๆไม่ใช่หลักการหรอกมันคือกฎเกณฑ์ใดตัวนั่นแหละนะครับว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเดบิตถูกไหมส่วนหนี้สินกับทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เครดิตถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ด้านเดียวสินทรัพย์รายได้อยู่ด้านเดียวกับหนี้สินกับทุนซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกอาจดูเหมือนแบบเหมือนอาจจะยังจำไม่ได้เนาะแต่จริงๆตรงนี้มันไม่ยากนะไม่ยากคือหมายถึงว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะจำได้เองเนาะมันเกิดจากการทำโจทย์นั่นแหละพี่มองอย่างนั้นหรือว่าแบบหรือไม่ต้องทำโจทย์หรือจริงโจทย์ไม่ต้องทำก็ได้อาจจะแบบว่าใช้วิธีนึกก่อนครับนึกในใจเล่นๆเงี้ยนึกแล้วแบบนึกดูซิเราตอบได้ไหมถ้านึกแล้วเราตอบได้เงี้ยก็แสดงว่าโอเคก็จำได้แล้วนะครับแล้วก็ไปทำโจทย์เพิ่มเติมอย่างนั้นก็ได้นะครับอ่ะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเดบิตถูกไหมทบทวนหน่อยสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเดบิตถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอะไรครับเดบิตหนี้สินเพิ่มขึ้นด้านไหนดีเครดิตทุนเพิ่มขึ้นด้านเครดิตถูกไหมครับรายได้ล่ะรายได้ก็เครดิตถ้าเป็นลดลงเนี่ยหลักการมันไม่ยากถูกไหมครับคือลดลงปุ๊บก็แค่เปลี่ยนข้างเลยถูกไหมครับสินทรัพย์ลดลงก็เครดิตทิ้งหนี้สินลดลงก็เดบิตทิ้งทุนลดลงก็เดบิตทิ้งถูกไหมครับทีเนี้ยพี่บอกแล้วถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะงงเนาะเพราะว่ามันไม่เห็นภาพดูตัวอย่างง่ายสุดตัวอย่างนะครับก็คือเอารายการค้ามาถูกไหมครับรายการค้ามาซึ่งอันเนี้ย อย่างอันนี้ครับเราต้องวิเคราะห์รายการค้าให้ได้นะว่ามันกระทบกับตัวไหนในสมการบัญชีถูกไหมครับอย่างเนี้ยซื้ออุปกรณ์มาเงินสดก็แสดงว่าอะไรครับอุปกรณ์เพิ่มขึ้นถูกไหมก็เดบิตอุปกรณ์เครดิตเงินสดถูกไหมเพราะสินทรัพย์ลดลงตัวนึงเพิ่มขึ้นตัวนึงลดลงอย่างเงี้ยครับต่อมาเนาะเดบิตเงินสด70,000เครดิตหุ้นสามัญ70,000ถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าออกหุ้นสามัญ7,000หุ้นละ10 บาทแสดงว่าเงินสดเราได้เพิ่มมา70,000โดยที่ออกหุ้นสามัญเพิ่มขึ้น70,000พี่บอกแล้วถูกไหมตามนิยามรายได้เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยรายได้เนี่ยมันหมายถึงการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์อันทำให้ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นถูกไหมโดยไม่รวมเงินทุนที่ได้จากส่วนเจ้าของซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่ามันไม่ใช่รายได้ถูกไหมครับเพราะเงินการออกหุ้นคือได้เงินทุนจากเจ้าของมานี้ไม่ใช่รายได้เนาะซื้อวัตถุสิ้นเปลืองเนี้ยเป็นเงินสดเต็มจำนวนแสดงว่าอะไรครับวัสดุเพิ่มขึ้น20,000ถูกไหมครับเป็นเงินสดไปเบอร์ละวัสดุเพิ่มขึ้นคือสินทรัพย์ถูกไหมครับเพิ่มขึ้น
แต่เงินสดลดลงเพราะว่าเราจ่ายไปถูกไหมครับอันนี้จริงๆลองไปดูต่อได้เนาะว่ามันทำยังไงนะครับไม่ใช่มันทำยังไงดูต่อได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยลองแคปก็ได้จริงๆไม่ต้องแคปถ้าเราอยากลองดูเนาะก็อ่านหน้าเนี้ยลองทำใหม่อีกสักรอบหนึ่งโดยที่ยังไม่ต้องดูเฉลยตรงนี้นะครับก็คือลองทำดูซิว่าเราทำได้ไหมแล้วก็ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ไอการบันทึกตรงนี้ครับมันการบันทึกนะว่าเดบิตเครดิตเท่าไหร่ทีเนี้ยขั้นต่อมาก็คือแยกประเภทถูกไหมครับแยกประเภทเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเป็นการทำเพื่อหายอดคงเหลือนั่นแหละซึ่งทีเนี้ยเผอิญว่าตอนนี้ครับเรายังทำอยู่ในสเตจแรกๆเนาะจริงๆยอดตอนสุดท้ายเนี่ยพี่ยังไม่ควรจะใช้ว่ายอดยกไปเพราะเดี๋ยวน้องจะงงก็คือตอนแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าบัญชีเนี่ยมันมี2กลุ่มนะบัญชีถาวรกับชั่วคราวถาวรที่บอกแล้วคือเงินสดหนี้สินแล้วก็ทุนพวกนี้ครับเห็นไหมพี่มีคำว่ายอดคงเหลือเนี่ยแสดงว่าอะไรครับมันจะมียอดต่อไปบอกแล้วพี่บอกแล้วหลักการง่ายคืออะไรครับพวกเนี้ยเงินสดอย่างที่พี่บอกแล้วพอจบงวดต่อมาเนี่ยมันก็ต้องยกมานะครับ150,000 บาทมันไม่ใช่ว่ามันอันตรธานหายไปถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะจบกันไปแล้วหมายถึงว่างวดที่แล้วก็งวดที่แล้วมันจะไม่เกี่ยวงวดนี้มันก็จบไปนะครับเป็นที่มานะว่าทำไมถาวรเนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์หนี้สินทุนชั่วคราวคือรายได้กับค่าใช้จ่ายทีเนี้ยหลักการง่ายก็คือเงินสดเนาะตัวอย่างง่ายเงินสดเนี่ยเพราะมันเกิดขึ้นเยอะเงินสดเนาะตอนแรกมี150,000ถูกไหมครับยกมาคือด้านเดบิตถูกไหมครับซึ่งด้านเอาง่ายคือเงินสดเป็นสินทรัพย์ถูกไหมหลักการมันจะเหมือนหลักการบัญชีคู่เมื่อกี้เนี่ยครับว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็เดบิตสินทรัพย์ลดลงก็เครดิตถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยสมมติพี่ปิดชื่อนึงนี้ก่อนเนาะปิดชื่อนี้ก่อนเราก็แค่ไปดูจากสูตรรายวันทั่วไปที่เราทำมาเมื่อกี้นี้ว่าโอเคเงินสดเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอันเนี้ย70,000 บาทก็ใส่ไปเดบิต70,000อันเนี้ยเงินสดเพิ่มขึ้น40,000 บาทก็ใส่ไปเดบิต40,000อันนี้เงินสดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ50,000เนาะก็เดบิต50,000เนี้ยไปเรื่อยนะครับซึ่งทีนี้ลดลงบ้างลดลงมีอะไรบ้างลดลงก็เนี่ยมาดูกันนะครับลดลง40,000เนาะก็เครดิตไป40,000อันนี้ลดลงเท่าไหร่ครับลดลง30,000เนาะก็เครดิตไป30,000เนี่ยไปเรื่อยนะครับอันเนี้ยแค่นั้นเองเนาะซึ่งตรงเนี้ยถามว่า20,000เนาะใส่เลขผิด20,000นะครับตรงนี้ครับให้เรามองแบบนี้ง่ายๆให้เรามองว่าตรงชื่อบัญชีที่เราบันทึกเนี่ยครับเหมือนเป็นตัวบ่งบอกที่มาครับว่าไอการที่เงินสดเราเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยแล้วมันมาจากอะไรถูกไหมครับอย่างอันเนี้ยเงินสดลดลง40,000 บาทถ้าใส่อุปกรณ์นี้ไปแสดงว่าอะไรครับแปลว่าด้านเดบิตเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ถูกไหมครับคือแปลว่าอุปกรณ์น่ะได้อุปกรณ์มาคือเป็นการบ่งบอกว่าไอ้เงินสดที่ลดลง40,000 บาทเนี่ยเป็นเพราะเราได้อุปกรณ์มานะขณะที่อันเนี้ยเงินสดเพิ่มขึ้น70,000 บาทเป็นเพราะว่าเราอะไรครับเป็นเพราะเราออกหุ้น3 วันไปนะอะไรเงี้ยนะครับขณะที่นี้เงินสดลดลง20,000 บาทถูกไหมครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราซื้อวัสดุสิ้นเปลืองไปอะไรเงี้ยครับถูกไหมครับเป็นการบ่งบอกว่าแหล่งของมันพี่มองอย่างนี้ให้เราเข้าใจง่ายว่าเหมือนแหล่งว่าผมบอกสาเหตุนะว่าไอการที่เงินสดมันเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยมันเพราะอะไรกันนะใช่ไหมครับซึ่งทีเนี้ยเราก็ต้องมาหายอดคงเหลือกันเนาะซึ่งณตอนเนี้ยในสเตจแรกๆเนี่ยมันยังไม่ใช่ยอดคงเหลือแบบที่มันสมบูรณ์แล้วเพราะว่ามันยังเหลือสเตจต่อไปอีกเนาะอันนี้เราหาไปเบื้องต้นก่อนว่าด้านเดบิตทั้งหมดตอนนี้เรามีเท่าไหร่ครับ420,000ถูกไหมเครดิตเรามี150,000เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมครับมันจะต้องหาดูว่าสุดท้ายแล้วครับผลต่างมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่งผลต่างเนี่ยถ้าตอนนี้เดบิตมันมากกว่าเครดิตถูกไหมครับผลต่าง207แสดงว่าอะไรครับผลต่างตรงนี้มันต้องโยกไปข้างนี้เนาะคือหลักการฟังดูงงๆแต่เอาง่ายๆว่าถ้าน้องกลัวงงเนาะคือผลต่างเนี่ยก็คือว่าด้านนี้ในเมื่อตอนนี้อารมณ์เหมือนกับว่าเงินสดเรามีทั้งหมดเนี่ยรับมาทั้งหมดเนี่ย420,000ถูกไหมครับจะใช้ไป150,000แสดงว่าที่เหลืออยู่มัน270,000ถูกไหมครับซึ่งผลต่างมันต้องอยู่ด้านที่มันเหลือนี่แหละนะครับ270,000เอ่อยิ่งพูดยิ่งงงเนาะก็คือตรงเนี้ยเอ่อเรียบเรียงสถิตินิดนึงเดบิตยอดรวม420,000เนาะเครดิต150,000แล้วถามว่า
ผลต่างเนี่ย270,000ถูกไหมครับ270,000แสดงว่าด้านเดบิตตอนนี้มันมากกว่าเครดิตอยู่150,000ก็แสดงว่ายอดที่จะต้องไปใส่งบทดลองครับคือ270,000เหนือไหมครับคือเหมือนแปลว่าเงินสดเราอ่ะมีอยู่270,000เก็ตไหมครับประมาณนั้นตัวอื่นเนาะก็หลักการเหมือนเดิมกันนะครับอย่างวัตถุสิ้นเปลืองเนี้ยเพิ่มว่าเรามีแต่เดบิตอย่างเดียวเนาะณตอนนี้นะครับผลต่างก็60,000เนาะผลต่างก็อยู่ด้านเดบิตไปอุปกรณ์อ่ะ140,000ผลต่างก็อยู่ด้านเดบิตไปอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็ทำเงี้ยครับไปเรื่อยซึ่งถ้าเป็นสังเกตไหมถ้าเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายเขาจะง่ายกว่าตรงที่ว่าเขาไม่ต้องมานั่งสนใจยอดยกไปยกมาคือเขาใส่แค่ของงวดนี้อย่างเดียวเลยถูกไหมครับ ทีนี้ครับแล้วก็ยอดตรงนี้ครับที่เราได้เนาะก็ใส่ในงบทดลองก่อนปรับปรุงซึ่งงบทดลองเนี่ยครับมันเป็นเหมือนด่านนะครับในการเช็คว่าเฮ้ยก่อนที่จะออกงบเงินตัวจริงไปเนี่ยนะครับไอ้ข้อมูลงบของเราตอนนี้มันถูกไหมนะครับเป็นการเช็คในด่านแรกเนาะว่างบมันณตอนนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับเราก็แค่เอาเลยครับตัวเลขที่เราหามาจากบัญชีแยกประเภททั่วไปนี่แหละนะครับผลต่างเนี่ยใส่ในนี้ได้เลยเนาะโดยย้ำว่าต้องใส่ให้ถูกฝั่งด้วยนะครับว่าฝั่งไหนเดบิตฝั่งไหนเครดิตเนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยครับยอดรวมเนี่ยมันต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันก็แปลว่ามันผิดแล้วนะครับโอเคเนาะอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของการบันทึกบัญชีนะครับเดบิตเครดิตผ่านไปแยกประเภทแล้วก็ทำงบทองก่อนปรับปรุงย้ำครับว่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆมันยังมีขั้นต่อไปคือการทำรายการปรับปรุงแล้วก็ปิดบัญชีซึ่งเดี๋ยวนั้นน่ะเราจะไปว่าใน EP 5กับ6ต่อไปนะครับ ยังไงก็ EP นี้นะครับก็หวังว่า EP นี้เนาะไม่รู้จะเป็นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ใครที่มีตรงไหนสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามลงมาด้านล่างนี้ได้เลยเนาะหรือว่าอยากจะให้อธิบายตรงไหนใหม่หรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะถามมาได้เลยหรือว่าอาจจะทำเป็นคลิปสั้นออกมาอีกเพิ่มเติมก็ได้อาจจะให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของรายการปรับปรุงบัญชีนะครับ EP 5เนาะนะครับยังไงก็ฝากติดตาม J Book Boy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ